นด้วยกันแล้วเอาเพื่อนใหม่ๆสำหรับน้องๆที่จะเข้าเรียนนะครับอันที่หนึ่งนะครับพัฒนาการตามวัยของน้อง4ด้านนะครับด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่กล้ามเนื้อมัดเล็กด้านภาษาและก็ด้านทางการเข้าสังคมนะครับอย่างที่พ่อคุณแม่ดูแลมีของเล่นมีกิจกรรมอะไรพวกนี้นะครับเล่นกับเขาพัฒนาการสมวัยเป็นการเตรียมตัวที่น้องจะเข้าเรียนได้อย่างมีความสุขนะครับครับเรียนเชิญผู้ปกครองนักเรียนใหม่นักเรียนปัจจุบันนะครับนักเรียนต่างสถาบันร่วมงาน Acs Open House 2026 โดยรับสมัครนักเรียนชั้นป .1 ม .1 และม .4 นะครับในวันที่ 20 กันยายน 2568 แล้วมากันเยอะๆนะครับ